นี้ก็เกี่ยวคอยเลยอันนี้เกี่ยวคอยเลยว่าใส่จะเกี่ยววางได้หยกกิบนิ่มบอยครับบอยมันง่ายมากมันดึงรถเข็นเลยเอ๊ะมันดึงรถเข็นขึ้นจากสระเราคือผู้ถ่ายทำ BBC ด้วยเนี่ย